إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له فهو الأول فلا شيء قبله وهو الآخر فلا شيء بعده وهو الظاهر فلا شيء فوقه وهو الباطن فلا شيء دونه وهو بكل شيء عليم وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله وصفيله وخليله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال عز وجل في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد พี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่เคารพรักทุกท่านผมขอเริ่มตอนคุตบะห์วันศุกร์ที่มีบารอกะห์วันนี้ด้วยคำสั่งเสียทั้งตัวผมเองและพี่น้องผู้ร่วมจุมอะห์ทุกท่านที่กำลังฟังเสียงนี้ทั้งมุสลิมีนและมุสลิมะห์ให้เราทุกคนนั้นมีความตักวาต่อ Allah Subhanahu wa Ta'ala เราอาจจะให้ความหมายคำว่าตักวาในภาษาไทยแปลว่าความเกรงกลัวต่อ Allah ความสำรวมต่อ Allah หรือคำใดก็ตามที่จะนำมาใช้แปลคำว่าตักวาแต่คำทั้งหมดทั้งหลายนั้นมันอาจจะไม่ตรงหรืออาจจะเข้าไม่ถึงแก่นแท้ของคำว่าตักวาแต่อย่างไรก็ตามพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของ Allah Subhanahu wa Ta'ala ท่านอิหม่ามอาลีรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุได้เคยให้นิยามความหมายของคำว่าอัตตักวาไว้เป็นประโยคสั้นๆท่านได้บอกว่าอัตตักวาฮุวัลคอฟุมินัลญะลีนความตักวาคือการกลัวต่อ Allah ผู้ทรงยิ่งใหญ่วัรริฎอบิลกอลีลและการมีความรู้สึกพอใจต่อสิ่งเล็กน้อยถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้ให้พวกเขารู้สึกพอใจเพราะว่ามั่นใจว่าจะมากหรือน้อยที่ได้รับจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ขึ้นอยู่กับความพอพระทัยของผู้ให้ไม่ใช่ความอยากได้ของผู้รับอัลคอฟุมินัลญะลีนการกลัวต่ออัลลอฮฺวัรริฎอบิลกอลีนรู้สึกพอใจต่อสิ่งที่เล็กน้อยวัลอามัลบิตตันซีลและการปฏิบัติตามสิ่งที่ถูกประทานลงมาก็คือปฏิบัติตามคำสั่งคำชายที่มีอยู่ในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ประทานลงมาให้วัลอิสติอดาดลิยอมิรรฮีลและการเตรียมความพร้อมสำหรับวันที่เขาจะเดินทางไปถึงไม่ถึงเตรียมความพร้อมสำหรับชีวิตหลังความตายนี่คือความหมายโดยสรุปแค่เสี้ยวนึงที่อิหม่ามอาลีบินอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุได้ให้ไว้และก็มีนิยามคำอื่นๆที่ บรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบีอีนหรือบรรดาอาอิมมะห์ได้ให้นิยามของคำว่าอัตตักวาจ
จะอย่างไรก็แล้วแต่พี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ครับเราทุกคนมั่นใจว่าอัตตักวาคือเสบียงที่สำคัญที่สุดที่เราจะนำไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อตอบรับการงานที่พระองค์ได้สั่งใช้ให้กับพวกเราที่เราได้ทำและข้อห้ามที่เราได้ลีกออกไปจากมันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามพวกเราในอัลกุรอานและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ห้ามพวกเราในหะดีษในถ้อยคำของท่านพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสมัยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในขณะที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เดินอยู่กับบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมผู้เป็นสหายของท่านที่ถนนสายหนึ่งในนครมะดีนะห์อัลมุนัววะเราะห์นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่จะใช้ทุกโอกาสในการให้คำสั่งสอนต่อบรรดาซอฮาบะห์ทั้งในมัสยิดในท้องตลาดตามถนนหนทางการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ่ายทอดความรู้ของท่านไม่ได้จำกัดเฉพาะในพื้นที่บริเวณมัสยิดเท่านั้นนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยไปยังท้องตลาดแล้วท่านก็ใช้นิ้วของท่านจุ่มลงไปน้ำนมที่มีสตรีนางนึ่งขายอยู่ในตลาดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้ว่านมที่นำมาขายนี่ผสมไปด้วยน้ำส่วนหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการล่อให้กับคนที่มาซื้อเพื่อที่จะได้ปริมาตรที่มากจะได้กำไรในการค้าขายนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้ท่านจึงกล่าวว่ามันก็จะฟะไลซะมินนะใครที่คดโกงไม่ใช่พวกของเรานบีสอนบรรดาซอฮาบะห์ที่ตลาดถนนสายนี้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะให้โอกาสที่อบรมสั่งสอนตัรบียะห์บรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมทุกๆโอกาสในขณะที่ขบวนบรรดาซอฮาบะห์กำลังเดินอยู่ผู้รายงานหะดีษเล่าว่าปรากฏว่ามีเด็กคนหนึ่งออกมาเดินเล่นอยู่หน้าขบวนของบรรดาซอฮาบะห์หรือหลังขบวนของบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมออกมาเล่นอยู่ริมถนนพลัดพรากจากการจับของแม่ของเด็กคนนี้ในขณะนั้นบรรดาซอฮาบะห์ก็เห็นพฤติกรรมของเด็กและก็เห็นว่าแม่คนหนึ่งกำลังวิ่งคนห้าลูกของนางที่พลัดพรากออกไปจากตัวนางก็ห้าในระหว่างซอบของผู้คนในระหว่างกลุ่มของผู้คนที่กำลังเดินอยู่กับบรรดานบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อสตรีนางนี้มองเห็นลูกของนางอยู่ไกลๆนางก็ตะโกนขึ้นว่าอิบนีลูกของฉันเรียกเด็กคนนี้มาและผู้รายงานหะดีษก็เล่าว่านางก็ได้นำเด็กคนนี้โดยการพุ่งเข้าไปหาตัวของเด็กวิ่งเข้าไปหาลูกของนางหลังจากที่พลัดพรากกันระยะเวลาหนึ่งวะฮะมาลัตฮูแล้วก็อุ้มเด็กคนนี้ขึ้นมาที่อ้อมกอดนะบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมเห็นพฤติกรรมของเด็กและเห็นพฤติกรรมของแม่พวกเขาจึงถามรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลัลลอฮ์ما كانت هذه لتلقي ابنها في النار يا رسول الله ในความรักที่บรรดาซอฮาบะห์มองเห็นจากแม่ความเมตตาของแม่ที่มีต่อลูกคนนี้ซอฮาบะห์ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่ายารอซูลัลลอฮ์มันจะเป็นไปได้ไหมว่านางคนนี้เนี่ยจะโยนลูกของเขาลงไปในกองไฟหมายถึงว่าจะเป็นไปได้ไหมว่าแม่คนนึงด้วยความรักด้วยความเมตตาที่มีต่อลูกนี่จะจับลูกโยนลงไปในกองไฟนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าละเป็นไปไม่ได้เรื่องแบบนี้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นวะลายุลกิลลาฮุฮะบีบะฮูฟินนารและนบีก็ตอบแทนไปว่าและอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะไม่โยนบรรดาผู้ที่เป็นที่รักของพระองค์ลงไปในไฟนรกโดยเด็ดขาดอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ด้วยความเมตตาของพระองค์จะไม่มีทางโยนผู้ที่เป็นที่รักของพระองค์ไปในไฟนรกเพื่อทำการลงโทษโดยเด็ดขาดนี่คือถ้อยคำของรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกหะดีษหนึ่งเหตุการณ์คล้ายๆกันเด็กคนหนึ่งแตกออกไปจากแถวของผู้เป็นแม่ในขณะที่มีกองคาราวานขบวนหนึ่งเดินผ่านปรากฏว่าแม่วิ่งคว้านในการที่จะห้าลูกของนางที่ออกแตกไปจากขบวนด้วยความรู้สึกวิตกกังวลในสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับลูกของตัวเอง
ที่เป็นพ่อเป็นแม่นี่จะรู้ดีว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวเราความรู้สึกกลัวว่าระแวงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับลูกนี่จะนำมาถึงความไม่สบายอกไม่สบายใจในหะดีษผู้รายงานเล่าว่าแม่คนนี้ก็พยายามที่จะควานหาลูกของตัวเองโดยสภาพใบหน้าที่ตื่นตระหนกว่าจะพบหรือไม่พบเมื่อพบแล้วผู้รายงานหะดีษเล่าว่านางก็วิ่งเข้าไปกอดลูกของนางด้วยความรักด้วยความเมตตาฟาอัลซอกัตฮูบิบัตนิฮาแล้วนางก็ดึงลูกของนางเข้ามาประกบกับท้องกับอกของนางแล้วก็ให้ลูกของตัวเองได้ดื่มนมจากเต้านมของนางفقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ผู้รายงานหะดีษเล่าว่าและนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวกับพวกเราว่าพวกท่านคิดไหมว่าเป็นไปได้ไหมว่าแม้คนนี้จะโยนลูกของนางเนี่ยลงไปในไฟนรกลงไปในไฟที่ทุกข์ก่อขึ้นบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุมได้ตอบด้วยความมั่นใจว่าลาวัลลอฮิยารอซูลัลลอฮ์มันเป็นไปไม่ได้ยารอซูลัลลอฮ์เป็นไปไม่ได้ที่แม้คนนึงจะโยนลูกในไส้ของตัวเองลงไปในกองไฟที่ร้อนระอุ فقال النبي صلى الله عليه وسلم นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนบรรดาซอฮาบะห์ในเหตุการณ์ครั้งนั้นว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มีความเมตตาต่อบ่าวของพระองค์ยิ่งกว่าแม้คนนี้ที่มีความเมตตาความรักต่อลูกของนางพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ชีวิตของเราจะเดินทางไปในดุนยานี้จบสิ้นแค่ไหนวัลลอฮุตะอาลาอาลัมแต่สิ่งที่เราจะต้องทำขณะนี้เดียวนี้คือการแสวงหาความเมตตาจากอัลลอฮ์ไม่ใช่แสวงหาความโกรธกริ้วและการซาบเฉงจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ในคุตบะห์สั้นๆวันนี้ผมมี5ประการที่จะทำให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และ1ประการที่จะทำให้เราตกลงไปอยู่ในการซาบเฉงของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เมตตาของอัลลอฮ์กว้างขวางอัลลอฮ์บอกว่าเมตตาของพระองค์ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างกว้างขวางแผ่คลุมทั้งมุสลิมทั้งกาเฟรทั้งซอลิห์คนที่ดีทั้งตอลิห์คนที่ชั่วทั้งคนที่เชื่อฟังต่อเนี่ยทั้งคนที่อาซีคนที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ทั้งคนที่ให้กันเอกภาพต่ออัลลอฮ์อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى แต่เพียงผู้เดียวพระองค์ก็ให้ความเมตตาในขณะเดียวกันผู้ที่เคารพสักการะสิ่งอื่นรวมกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อัลลอฮ์ก็ยังให้ความเมตตาต่อบุคคลในโลกดุนยานี้แต่ความเมตตาที่เฉพาะที่อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะเลือกให้สำหรับผู้ที่เป็นมุมินในสวรรค์ของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้นมีมากมายด้วยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวในหะดีษซอฮีฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มี100เราะห์มะห์มี100ความเมตตาแล้วพระองค์ سبحانه และ تعالى ก็ได้ประทานลงมาอย่างโลกดุนยานี้ให้แค่เพียง1เราะห์มะห์และเหลือไว้อีก99เราะห์มะห์ความเมตตาที่พระองค์เตรียมไว้ให้สำหรับผู้ที่จะได้เข้าสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มีการงานอะไรบางที่เราทำลงไปแล้วและเป็นการงานที่ง่ายและเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ประการที่1เราอยากจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์เราต้องเมตตาต่อพี่น้องที่เป็นมนุษย์และสัตว์และสิ่งมีชีวิตที่เป็นมักลุกเหมือนกับพวกเราอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى จะเมตตาต่อผู้ที่เมตตาต่อผู้อื่นอัลรอฮิมูนะยัรฮัมุฮุมุรเราะห์มานผู้ที่เมตตาคนอื่นจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อิรฮัมมันฟิลอัรฎ์ยัรฮัมกุมมันฟิสสมาจงเมตตาให้ความเมตตาต่อผู้ที่อยู่บนโลกบนแผ่นดินนี้แล้วอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ผู้ที่อยู่บนฟากฟ้าจะเมตตาให้กับพวกท่านดังนั้นเราเห็นเด็กกำพร้าเราลูกศีรษะเราเห็นคนยากจนเราให้ความช่วยเหลือเราพบคนที่มีความยากลำบากเราให้การอุปถัมภ์ให้การช่วยเหลือด้วยความเมตตาที่เราหวังว่าเราจะได้รับความเมตตาที่ยิ่งใหญ่กว่านี้จากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเราและของเขาอัลอิมามอัสซะอาดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่าความเมตตาของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ที่มนุษย์จะได้รับนั้นเป็นสิ่งที่มีความยิ่งใหญ่และแกบอกว่าความเมตตาที่มนุษย์คนหนึ่งให้กับมัคลุกอีกคนหนึ่งนั้นเป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะทำให้เขาคนนั้นบรรลุถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ป
ประการที่สองครับการงานที่จะทำให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى คือการปฏิบัติตามกิตาบุลลอฮ์ตามแนวทางคำสั่งของอัลลอฮ์ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานวันนี้จึงจะต้องตั้งคำถามว่ากี่อายัดในอัลกุรอานที่เราปฏิบัติแล้วกี่อายัดในอัลกุรอานที่เราปฏิบัติแล้วที่เราเชื่อฟังแล้วเราต่ออัดเรายอมจำนนแล้วกับคำสั่งนี้ของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มีเป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันคำสั่งในอัลกุรอานมีกี่อายัดกี่คำสั่งที่เราปฏิบัติแล้วอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกอักีมุศศอลาห์จงดำรงไว้ซึ่งการละหมาดเราอยู่ตรงไหนกับการละหมาดเราอยู่ตรงไหนกับการละหมาดเราอยู่ตรงไหนกับบานของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เราอยู่ตรงไหนกับเสียงมุอัซซินที่ประกาศกองผ่านเสียงขยายเสียงว่าฮัยยะอัลศอลาห์ฮัยยะอัลฟะลาห์มาสู่การละหมาดมาสู่ชัยชนะเราอยู่ตรงไหนกับสาเหตุที่จะทำให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ประการที่สามการฟังอัลกุรอานและเงียบเมื่อเสียงอัลกุรอานถูกอ่านขึ้นอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ตรัสว่าوإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون เมื่ออัลกุรอานถูกอ่านขึ้นพวกเจ้าทั้งหลายจงสดับฟังและจงเงียบ لعلكم ترحمون เพื่อหวังว่าพวกเจ้านั้นจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ประการที่สี่ครับพี่น้องการอิสติฆฟารคือการกล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะซีมหรือด้วยถ้อยคำใดก็ตามที่เป็นถ้อยคำที่บ่งชี้ว่าเราขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พี่น้องที่รักที่มีเกียรติครับพี่น้องเคยเฉลียวใจคิดไหมว่าด้วยเหตุใดนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนพวกเราว่าหลังจากที่เราได้ทำการละหมาดอิบาดะห์ให้กับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สุญูดให้กับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى แสดงความต่ำต้อยต่ออัลลอฮฺโดยการเอาส่วนที่สูงที่สุดของร่างกายของเราลงไปอยู่ที่ส่วนที่ต่ำที่สุดของร่างกายของเราเป็นการแสดงออกถึงความนอบน้อมต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى และยอมจำนนโดยดุษฎีต่อทุกคำสั่งคำห้ามของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทรงรับเป็นอิบาดะห์ที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะห้ามเป็นคำถามแรกในวันกิยามะห์สอบสวนมนุษย์เป็นสิ่งแรกในวันกิยามะห์เราละหมาดเมื่อเราละหมาดเสร็จพี่น้องที่รักที่มีเกียรติครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์เราหันหน้าพินไปทางขวาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์เราพินหน้าของเราไปทางซ้ายคำแรกที่เราเปล่งออกมาหลังจากที่เราให้สลามเสร็จแล้วเรากล่าวว่าอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เราขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเราว่าขณะที่เราละหมาดเสร็จเราทำความดีและเป็นอิบาดะห์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเสร็จแล้วเรายังต้องขออิสติฆฟารจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى มายังเสร็จแล้วเรากล่าวอิสติฆฟารเป็นคำแรกขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เราทำความดีแล้วยังขออิสติฆฟารต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى และนับภาษาอะไรกับคนคนหนึ่งถ้าเขาฝ่าฝืนอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ด้วยวิธีใดก็ตามที่เขาจะไม่อิสติฆฟารต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ดังนั้นการอิสติฆฟารอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى กล่าวว่าลาลาตัสตัฆฟิรูนัลลอฮะละอัลลักุมตุรฮะมูนพวกท่านจะต้องอิสติฆฟารขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى เพราะว่ามันจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกท่านนั้นได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ประการที่5ครับการงานเล็กน้อยและก็ง่ายที่จะทำให้เราได้รับการความเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى คือการขอดุอาในอัลกุรอานอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى กล่าวถึงดุอาตอนนึงที่เราสมควรที่จะขอว่ารับบานาฮับลานามินอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ในอัลกุรอานได้บอกไว้หลายๆองค์การว่าการขออภัยโทษเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้บ่าวคนหนึ่งบรรลุถึงความการเมตตาจากอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ดังนั้นพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ครับ
ในช่วงยุคที่เรากำลังประสบอยู่มนุษย์จะต้องมุ่งหน้าไปสู้กันข้อดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นดุอาที่เราข้ออิสติฆฟารจากอัลลอฮ์หรือดุอาอื่นที่จะทำให้ชีวิตของเราได้รับความสำเร็จทางดุนยาและอาคิเราะห์ลีกจากการข้อจากมนุษย์และมุ่งไปสู่การข้อต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์เวลาเราข้อพวกเขาจะโกรธแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราข้อพระองค์จะหนักและก็ยิ่งหนักและพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะโกรธสำหรับคนที่ไม่ข้อดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการข้อบ่งชี้ถึงความต้องการในการที่จะได้รับสิ่งหนึ่งจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นความเมตตาของอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่พระองค์จะให้ในบางกรณีมีการงานที่เราจะต้องทำและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเราแต่ในอีกหลายกรณีเราจะต้องข้อสิ่งนี้จากอัลลอฮ์ข้อความเมตตาจากอัลลอฮ์เพื่อที่เราจะเป็นผู้หนึ่งที่เป็นบ่าวที่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ทั้งโลกดุนยาและอาคิเราะห์อะกูลุกอลิฮะซา วะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอะซีมะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีมالحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله พี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ในคุตบะห์ที่นั่งเป็นเพียง5จากหลายๆเหตุผลหลายๆสาเหตุที่จะทำให้เราได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ซึ่งเป็นสิ่งที่มุสลิมทุกคนควรที่จะปรารถนาเพราะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับความสันติสุขทั้งชีวิตแห่งโลกดุนยาและชีวิตแห่งอาคิเราะห์ร่วมทั้งชีวิตระหว่างกลางที่เราจะไปถึงตรงนั้นก็คือในอาลัมบัรซักโลกแห่งการฝังศพในกุโบร์ของพวกเราพี่น้องที่รักที่มีเกียรติครับนี่คือบางส่วนที่เป็นความเมตตาจากอัลลอฮ์ที่เราสมควรที่จะแสวงหาแต่มีการงานบางอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงรักไม่ชอบและนอกจากการกระทำการงานบางอย่างนั้นไม่ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วการงานนั้นจะนำไปสู่การได้รับการทราบแฉงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวัลอียาซุบิลลาห์เราขอดุอาจากอัลลอฮฺให้รอดพ้นจากทุกการงานที่จะนำเราไปสู่การทราบแฉงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหลายการงานที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงว่าถ้าว่าใครทำการงานนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทราบแฉงในคุตบะห์สั้นๆวันศุกร์นี้ในคุตบะห์ที่2เพื่อที่จะเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เรากำลังจะเข้าสู่เทศกาลแห่งการเลือกตั้งพี่น้องที่รักที่มีเกียรติครับหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากรายงานในบันทึกของอิหม่ามอัตฏอบรอนีรายงานจากอับดุลลาห์อิบนุอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าلعن رسول الله صلى الله عليه وسلم الراشي والمرتشي อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى หรือว่า Rasulullah ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะทรงทำการทราบแฉงบรรดาผู้ที่ให้สินบนและผู้ที่รับสินบนคำว่าริชวะห์ในภาษาอาหรับคือสิ่งที่จะทำลายสังคมซึ่งมันจะเกิดขึ้นในช่วงแข่เลือกตั้งเมื่อสถานการณ์ที่พวกเรากำลังประสบอยู่ณขณะนี้ในหะดีษบางบทบรรดาซอฮาบะห์ล่ะว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบแฉงคนที่กินสินบนคนที่ให้สินบนคนที่รับสินบนในหะดีษบางบทนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าละอะนะตุลลอฮ์อะลัรรอชิวัลมุรตะชิอัลลอฮ์ทรงทราบแฉงคนที่ให้สินบนและคนที่รับสินบนคำว่าละอะนะตุลลอฮ์คำว่าอัลลอฮ์ทรงทราบแฉงหมายถึงอัลลอฮ์จะขับไล่พวกเขาให้ห่างไกลไปจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ดังนั้นพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับนี่คือการงานหนึ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทราบแฉงดังนั้นในคุตบะห์วันนี้อยากจะสั่งเสียตัวผมเองและพี่น้องที่รักทุกท่านในช่วงเทศกาลที่ใกล้เข้ามาก็คือการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและสมาชิกสภาจังหวัดเราเป็นมุสลิมที่มีความอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำสั่งคำห้ามที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งที่อัลลอฮ์ห้ามที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดสำหรับผู้ที่ต้องการจะได้รับความเมตตาจะต้องปฏิบัติและก็เอาใจใส่กับสิ่งนั้นริชวะห์เป็น
งานหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรังเกียจนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามสิ่งใดก็ตามที่อัลลอฮ์ห้ามที่ท่านนบีห้ามแน่นอนที่สุดว่าสิ่งนั้นจะเป็นโรคร้ายที่จะกัดกินความสันติสุขของสังคมพี่น้องถ้ามีใครมายืนกลางให้พี่น้องและบอกว่าเลือกชั้นที่พี่น้องไม่ต้องรับครับพี่น้องไม่ต้องรับถ้ามีคำถามว่าไซท่านถึงไม่รับนี่เป็นฮะดียะห์ให้กับท่านนี่เป็นฮิบะห์ให้กับท่านนี่เป็นซอดาเกาะห์ให้กับท่านเป็นทานนำใจเป็นฮะดียะห์เป็นของขวัญให้กับท่านไม่ว่าพี่น้องจะใช้คำใดที่มาแทนที่คำว่าริชวะห์คำว่าสินบนนี้มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนฮุกกลมของมันได้ริชวะห์ก็คือริชวะห์มาดแมนว่าเราจะหาถ้อยคำใดมาใช้ชื่อแทนมันฮุกกลมของมันก็คืออย่างฮารอมเป็นทรัพย์สินต้องห้ามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามกินทรัพย์สินต้องห้ามวะลาตะกุลูอัมวาละกุมบัยนะกุมบิลบาติลและพวกท่านอย่าได้กินทรัพย์สินในระหว่างพวกท่านสิ่งที่จะเป็นทรัพย์สินที่เรียกว่าทรัพย์สินบาติลทรัพย์สินต้องห้ามดังนั้นถ้าว่าพี่น้องไม่สามารถที่จะปลอดภัยจากคนคนหนึ่งที่ต้องการที่จะข้อเสี่ยงจากพี่น้องเพื่อบรรลุถึงตำแหน่งถึงขั้นถ้าเขายังไม่มีอามานะห์พอที่จะขจัดสิ่งสกปรกเหล่านี้ความคดโกงเหล่านี้ด้วยการสื่อเสี่ยงด้วยการค่ายเสี่ยงให้ตั้งพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้องเลือกเขาพี่น้องถ้าหากว่ามีคนลักษณะนี้ขึ้นในสังคมด้วยกับกิจกรรมเล็กๆนี้พี่น้องก็จะไม่รอดพ้นว่าถ้าว่าเขาคนนี้ได้เข้าไปในการบริหารไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามในสังคมเขาก็จะไม่รอดพ้นจากการขี้ช่อขี้โกงคดโกงและก็การให้สินบนการกินสินบนการทำลายสังคมด้วยทรัพย์สินที่น่าจะเกิดประโยชน์กับสังคมดังนั้นพี่น้องที่รักที่มีเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าทำให้จุดยืนของพวกเราสั้นคล้อนกับต่างแค่ไม่กี่บาทอย่าให้ความการทราบเฉงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกประทานทุกทับท่มลงมาที่ตัวเราที่บ้านของเราที่สังคมของเราการทราบเฉงจากอัลลอฮ์อย่าให้มันลงมาที่เราที่ลูกของเราที่เมียของเราภรรยาของเราครอบครัวญามาอะห์ของพวกเราด้วยตามแค่ไม่กี่บาทที่เราจะรับจากนักการเมืองดังนั้นข้อดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮ์ได้โปรดประทานความมั่นคงในจิตใจของพวกเราในคำสั่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้และให้พวกเราหลีกห่างจากคำห้ามทุกอย่างทั้งหมดทั้งหลายนี้เพื่อเราจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์และเพื่อเราจะได้รับความพอพระทัยจากพระองค์ทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลิอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุมมะญีดاللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر المجاهدين في كل مكان واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على طعامه يزدكم واسألوها من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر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  الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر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 